인사부터 해볼까요? ขอทักทายสวัสดีกันก่อนนะครับ 둘, 셋. 소원의 스리. 안녕하세요. 이슬 칠바. 가리가. So high. 시즈니 from my. 네, 일단 이렇게 또 사운드 체크에 오신 여러분 반가워요. ดีใจที่เจอทุกคนในช่วงซาวด์เช็คแบบนี้นะครับวันนี้ร้อนมากเลยแต่ขอบคุณทุกคนที่มานะ 자 이렇게 더운데 여러분 안전이 제일 중요하니까요. วันนี้ตอนนี้ร้อนมากแต่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยนะคะ 이거는 꼭 얘기해야 돼요. 알겠죠? ถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆต้องรีบบอกนะ ดีมาก 여러분 오늘 재밌게 놀 준비됐어요? ทุกคนวันนี้พร้อมที่จะสนุกไปกับพวกเราไหมครับ 사운드 체크는 저희뿐만 아니라 여러분들과 같이 연습하는 시간이니까 되게 재밌게 뛰어놀아봐요. ที่เขาบอกว่าช่วงซาวด์เช็คมันคือช่วงที่พวกเราเช็คและซ้อมแต่ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ ก็คือแฟนๆก็ต้องซ้อมกันด้วยนะ สนุกกันเต็มที่ได้เลย What is the next song, Haechan? The first song is Designer. Let's go. What's up?วันที่ดีที่สุดเลยครับ Yeah. 같지 않아요? 괜찮아요? ทุกคนไม่ร้อนหรอคะทุกคนโอเคไหม 맞아, 여러분 진짜 물 많이 마셔야 돼요. ทุกคนต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ 진짜 덥다. วันนี้ร้อนมาก 여러분 우리 보고 싶었어요? คิดถึงพวกเราไหมครับ 미팅 막막.
저희도 진짜 많이 보고 싶습니다. พวกเราก็คิดถึงทุกคนมากเลย 정말 아까 정우가 얘기했지만 그 너무 더워서 물이 필요하시다거나 하시다면 꼭 손 들고 얘기해 주세요. 알았죠? อย่างที่จองอูพูดเมื่อกี้นะครับถ้าร้อนมากแล้วก็ไม่ไหวจริง ๆ ต้องยกมือแล้วก็รีบบอกสตาร์พวกเรานะคะ 오늘 그리고 되게 날이 이게 되게 좋은 날씨와 날인 것 같아요. คือจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆ แล้วก็อากาศก็ดีมากเลยค่ะ 네, 오늘 진짜 재밌게 한번 놀아 보시죠. วันนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าต้องสนุกกันเต็มที่นะคะ 그리고 TMI이긴 하지만 อันนี้จะเล่า TM อะไรให้ฟังนะคะ 어제 도착하자마자 또 태국 음식을 먹고 그래가지고 เมื่อวานถึงปุ๊บพวกเราก็ไปทานอาหารไทยอะค่ะ 아 진짜 너무 좋다라고 생각하고 있었어요. ก็เลยรู้สึกแบบดีมาก ดีจังเลย 뭔가 아 밥 먹으면서도 생각했는데 เวลาทานข้าวผมก็คิดไปนะครับว่า 에스틸리치를 태국이랑 좀 잘 맞는 것 같다는 생각을 하고 있거든요. พวกเรา ACT 127น่ะเหมาะกับประเทศไทยมากๆเลย ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ 여러분도 그렇게 생각하세요? ทุกคนก็คิดเห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ 오늘 음식도 맛있고 막 그래가지고 너무 좋아요. อาหารก็อร่อยมากคือชอบมากเลยอ่ะ 아, 내일은 선글라스 끼고 나와야 될 것 같아요. พรุ่งนี้พวกเราน่าจะต้องใส่แว่นกันแดดแล้วแหละ 시즌이의 얼굴이 안 보여요. ผมว่ามองเห็นซิจูนี่หน้าไม่ค่อยมองเห็นอ่ะ 내일은 괜찮으면은 혹시 선글라스 끼고 땡모반 하나 들고 와도 될까요? ถ้าทุกคนโอเค พวกเราขออนุญาตใส่แว่นกันแดดพรุ่งนี้แล้วก็ถือแตงโมปั่นออกมาได้ไหมคะ 그래도 되나요? ได้ไหมคะ 네, 그러면 여러분한테 허락 맡았다고 생각하고 내일은 땡모반 하나 들고 올게요. งั้นทุกคนอนุญาตแล้วเนาะงั้นพรุ่งนี้ผมจะถือแตงโมปั่นออกมาด้วยนะ 자 그러면 두 번째 곡 또 같이 불러보면서 또 공연의 준비를 또 해볼까요? 네 좋아요. เพลงที่ 2 ก็ร้องพร้อมๆกันนะคะ ถือว่าเราซ้อมกันก่อนงานจริงนะคะ What is the next song, Doyo? Yes. The next song is 반대부. 오렌지 샘물감. Let's go. Let's go. 이된 굿. 아 잠시만요. 여기 물 เดี๋ 필요할 ยว 것 นะคะ 같아요. 물 ตรง 필요할 นี้ 것 น่าจะ 같아요. ต้องให้น้ำนะคะ ฝั่งนี้ 저기 물 좀 주세요. 오케이. เอาน้ำให้ 오케이. แฟนๆตรงนี้หน่อย 좋아 좋아. 그렇게 말해야 돼요. ใช่ต้องบอกแบบนี้นะคะ ต้องแจ้งนะ 네, 오렌지 샘물감. Let's go. โอริโซครับ 마지막에 하늘은 먼지 대지 날 스치같이 속에 끝나지 않는 이 전원같이
내게 너무 참아 baby we go high don't you satisfy We're gonna fly. I know you're ready. 지금 보여도 가. 나를 부러지는 나를 부러지는 저 Bruce Wayne. 나를 달려하는 종이 Bruce Wayne. 나만 흘러가 상상조차 할 수 없었던 아주 극적인 장면 그 기쁜 모습 눈앞에 펼쳐진 새로운 세상들 손을 잡고 끝내려 그와 오늘 같아 다시 난 새롭게 태어나 여러분 물 많이 마셔요. ทุกคนค่ะ